สำหรับใครที่กำลังรอดูบทสัมภาษณ์ Exclusive จากหนุ่มลีดงเฮกันอยู่แล้วก็ตอนนี้เขาก็พร้อมแล้วครับที่จะมาพูดคุยกับเราซึ่งวันนี้เราก็ได้พี่จ๋าณัฐฐา วีรนุชทองมีมาเป็นพิธีกรรับเชิญให้ด้วยถ้าอยากรู้ว่าพี่จ๋าเขาเตรียมคำถามเด็ดๆอะไรมาถามหนุ่มดงเฮในทริปบินเดี่ยวมาประเทศไทยครั้งนี้แล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับกับช่วง All Areaสวัสดีค่ะชาวเอเชียนิซึมค่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่สามีโอกาสได้มาสัมภาษณ์นะคะศิลปินเอเชียนสุดฮอตนะคะเรียกว่าเป็นหนุ่มที่เป็นหนุ่มในฝันของใครหลายๆคนเลยค่ะวันนี้เนี่ยเขามาคนเดียวนะคะเพราะว่าสมาชิกของวงเขาไม่ได้มาด้วยจากกำลังพูดถึงซูเปอร์จูเนียร์และคนนี้นะคะเป็นคนที่ฮอตมากๆค่ะลีดงเฮค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อทงเฮครับไม่ได้มาเมืองไทยนานแค่ไหนแล้วไม่รู้แต่ว่าอยากจะให้ทักทายแฟนๆชาวเอเชียนิซึมสักนิดนึงค่ะ네, 안녕하세요. 슈퍼주니어 동현입니다. 멤버들끼리 같이 왔어야 되는데 이번엔 혼자네요. 네, 좀 쓸쓸하지만 여러분들께 재미와 좋은 선물 드릴게요. เพื่อนๆไม่มาเราก็เลยอยากจะรู้ว่าแล้วคราวนี้เนี่ยดงเฮมาทำอะไรคะ 너무나 기쁘게도 이번에 제가 맥심 컨택트 렌즈의 광고 모델로서 발탁이 돼서 여러분들께 이렇게 인사를 드리러 왔습니다. รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Maxim Contact Lens เพราะว่าจากคิดว่าจะต้องเป็นคนที่แบบมีคาแรคเตอร์และมีตาสวยแน่นอนเลยอะ 일단 너무 좋고요. 저를 이렇게 광고 모델로서 이렇게 써주신다는 게 너무 감사드리고 앞으로 활동 잘 해서 여러분 이렇게 좋은 선물로 많이 이렇게 드릴게요. ถามหน่อยครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่เดินทางมาเมืองไทยคนเดียว 네, 그렇죠. 이번에 혼자 이렇게 왔습니다. เหงาไหมคะ 저 항상 이렇게 멤버들과 함께 했었는데 옆에 이렇게 멤버들이 좀 있었어야 저도 재밌고 여러분들께서도 더 좋아하시지 않을까라는 생각이 드는데 다음에는 올 때는 꼭 멤버들과 함께 와서 좋은 모습과 그리고 공연하는 모습 보여드리도록 노력할게요. ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะช่วยเฮฮาเองเดี๋ยวพูดมาแล้วจะเฮฮาให้โอเคไหมคะ 그렇죠. 감사합니다. ถามน้องเฮหน่อยค่ะมาเมืองไทยก็หลายครั้งแล้วมีที่ไหนในเมืองไทยที่อยากจะไปเป็นพิเศษหรือเปล่า 저 진짜로 멤버들과 함께요. 푸켓 한번 꼭 가보고 싶어요. 멤버들 놀러. 일이 아닌 여행으로서. หวังว่าครั้งหน้าคุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือว่าเดี๋ยวขอให้รายการบางรายการพาไปเที่ยวเลยดีกว่าไม่ต้องทำงานนะคะไปเที่ยวอย่างเดียวเอาถามนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยไหนๆเพื่อนๆก็ไม่ได้มาแล้ว สมมุติว่าจะต้องไปเจอสาวไทยที่น่ารักสักคนหนึ่งแล้วชอบแบบว่าชอบมากอ่ะแต่ว่าไม่กล้าแสดงออกอ่ะมีวิธีจะบอกเขายังไงคะ 그럼 뭐 렌즈를 껴야 되지 않을까요? จริงว่าเขาเอาสีอะไรดีคะ 좀 회색도 좀 괜찮을 것 같아요. ตอนนี้จ๋ายังไม่เชื่อค่ะเขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนสีใช่ไหมคะแต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันมีเสน่ห์มากขึ้นจริงเนี่ยจ๋าต้องขอให้เขาเนี่ยนะคะลองทำสายตาบอกผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาชอบมากๆทางสายตาเนี่ยว่าผมชอบคุณน่ะทำยังไงคะมีให้เลือกจะทำใส่จ๋าหรือทำใส่กล้อง 카메라 보고 그냥เสร็จแล้วเหรอ 네? 계속 보고 있잖아요. 이렇게 계속. มาแล้วนะมันต้องใส่ความรู้สึกไปอีกนิดนึง 봄라콘. อันนี้จบเลยนะคะโอเคถ้าสมมติว่าทำสายตาแบบนั้นไปแล้วเนี่ยผู้หญิงก็หลงรักพลังเฮโยเรียบร้อยนะคะจะพาผู้หญิงคนนี้ไปเที่ยวที่ไหนดี 저희 숙소에 데려가서 밥 해주고 싶어요. ทำกับข้าวเก่งเหรอคะ 제가 할 수 있는 한에서 인터넷 찾아서 이렇게. โอเคแต่เชื่อว่าไม่ว่าจะทำอะไรออกมาผู้หญิงคนนั้นก็จะต้องรู้สึกโชคดีแน่นอนนะคะถามอีกหนึ่งคำถามนอกจากจะในหน้าตาหล่อเหลาขึ้นนะคะใส่คอนแทคก็ดูหล่อมากอยู่แล้วนะคะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือหุ่นเขาอะล่ำขึ้นอยากจะรู้ว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าไปฟิตอะไรมา 뭐 비법은 없어요. 그냥 열심히 그냥 운동하고 시간 내서 멤버들하고 같이 해요. 멤버들하고 스케줄 끝나고 들어가는 길에 이렇게 체육관에 들려서 운동하고 들어가고 근데 요즘에는 스케줄이 너무 많은 관계로 저희가 많이는 못하고요. 그냥 시간 났을 때 그냥 집에서 조금씩 하고 있습니다. อาจจะไม่มีเวลาออกกำลังกายมากแต่มีเวลาดูฟุตบอลบ้างไหมคะช่วงนี้มีเวิลด์คัพมีบอลโลกเชียร์เกาหลีอยากจะร้องเพลงเชียร์เกาหลีอยากจะร้องเพลงไหนเชียร์ทีมชาติของเราคะ 뭐